สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู้ขู่สุกคนครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมช่องคนทำหัวครับผมเดี๋ยวมื่อนี้ครับน้องเดี๋ยวสิพามาพอไม่น้องมาเบิ่งครับทูเวย์แซลมอนโรครับผมวิธีทำกันเลยครับนี่ครับเขาใส่ข้าวแล้วครับใส่ข้าวเรียบร้อยกับโนรี่ขึ้นมานะครับพี่น้องอ๋อทูเวย์ใส่ชีสครับผมใส่แดงใส่อะโวคาโดครับตามด้วยปลาแซลมอนโร่ครับม่วนเลยครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยออนท็อปด้วยพี่น้องกดให้เรียบร้อยครับอย่างนั้นตัดครับพี่น้องตัดเห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับทูเวย์แซลมอนครับพี่น้องจัดใส่จานครับนี่ครับเสร็จมาหยอดซอสกันพี่น้องนี่เป็นสไปซี่ครับตามด้วยน้ำเจลิครับพี่น้องโตบิโกะใส่ไก่กุ้งลงไปครับดีครับดูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทูเวย์แซลมอนครับพี่น้องนะครับมีแต่คนดูไม่มี30 คำครับไม่กี่เรียบฮะแบกบอกเซมนนท์ซะผมบ่เข้าใจฮะเซมมันคือบ่เข้าใจเอาไหมครับเซฟต้นนี่ครับเบิ่งหนามกันนะมันเป็นยังมันคือว่าบ่รู้เรื่องครับเอ้าว่าไหมอ๋อพูดละโอ้ยแปลซอยผมเนี่ยเด้อพี่น้องไปฟังออกผมสิได้จ้างหมอดูมาแปลฟังบ่ปั้นแต่นี่ดีกว่าครับนี่ครับโอ้ยเสียบสังเสียบปลาใส่เสียบต้นปั่นลูกค้าผมก็สิบ่ได้กินน้องพี่น้องน้องลงเรืออะไรครับนี่กูละ
นี่ครับตัวเดียวกินเลยพี่น้องเอาสิบาบอเลยครับห่วยก็มวนเห็นดึงฟิล์มอยู่สื่อเว้ยบริการนั่งเต็มร้านอยู่นี่ครับเสียบบ่มีมารยาทโคโลให้บ่ครับขนาดคนบ้านเขายังมากก็ยังซอรี่นี่ครับเสียบคนมาหินแดงนี่ขาดอยู่พี่น้องเอ้ยเอาสะดวกจะฟ้องว่าเลยพี่น้องอยู่มาเห็ดนาแพ้เวลานาบอกคือแม่บอกคือแค่พ่อยังอีกครับยังอีกเคยมีแฟนแล้วก็ถือเขาเห็ดจนว่าน้ำตาเล็ดหลอกเสร็จก็ทิ้งไปบอกเจ็บตุ่มบอกว่าห้องเงียบๆโลกว่าจำมาใช่ครับต้องมีเสียงเดี๋ยวสิว่าเบิดงานมาใช่ไม่อยากฝากพี่น้องถ้าลาห้องฟิล์มคือเดี๋ยวสิบอกประกาศใส่ห้องกระจายข่าวอยู่เสียบต้นห้องฟิล์มจุงลูกจุงร้านมาเบิ่งนี่ครับขอบคุณ FC ครับที่ติดตามเข้ามาเรื่อยๆครับขอบคุณ FC ครับที่ติดตามเฮาทุกคลิปที่เฮาลงไปครับขอบคุณ FC ครับผมกดไลค์กดแชร์ได้ครับช่องของเฮาเป็นช่องแบบสนุกสนานบนซื่นห้องเชี่ยวด้วยพี่น้องเด้อเป็นวิถีชีวิตการทำงานของเราครับแล้วก็มีแนะนำเมนูว่าอยากใส่เข้ามาสอนนะครับแนะนำดีกว่าแบ่งปันกันแบ่งปันความรู้ประสบการณ์การทำงาน yes together or separate or together table two together or separate one by one this ini gini okay I will just give you separate don't worry สำหรับใครที่สำหรับผู้ใดที่ฟังบ่เข้าใจนะครับเมื่อกี้ก็ถามว่าแล้วหรือยังเลยเขามาเล็งแล้วครับพี่น้องเฮ็ดได้เลยเขาว่าก็บอกว่า33คำนี่ใส่เป็น2จานก็ได้3จานก็ได้ครับโปโตะมันยาวครับพี่น้องเก็บต้นเฮาก็มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษคือกันพี่น้องเอ้ยนั่นเห็นบ่ครับเก็บต้นกระแตงคิวเป็นคือกันเด้นี่ครับเดี๋ยวเสียงอาจจะหายไปเลยครับเจ็บคอครับไม่ใช่อื่นใช่ไกลครับเจ็บคอพี่น้องเลย
จานใหญ่ไปเลย ใส่เลย ใส่นี่ครับพี่น้องเสร็จละนี่ครับจัดให้เต็มที่เลยครับพี่น้องต่อไปเราก็จะจัดซาชิมิครับนี่ครับเขาตัดไว้แล้วเดี๋ยวเขาจัดใส่จานไปพร้อมกันเลยครับพี่น้องอันนี้ให้ครับนี่ครับถอยครับเชฟ มีแต่คนดู ไม่มีคนกดหัวใจให้เลยดูจิ๊ก โลได้แต่ลูกค้าโลไม่ได้นะครับพี่น้องเยบทำงานแข่งกับเวลาครับแข่งกับเวลาครับเบิ้งครับพี่น้องซาชิมิครับนี่เลยยังไม่ได้ปั้นให้ใช่ไหมเกิดปัญหาอะไรขึ้นครับทำไมมันคำเล็กจังครับนี่ครับว่ามันกินนิดหน่อยเด้อพี่น้องโต๊ะหนึ่งนี่ครับเพื่อความสวยงามครับพี่น้องแล้วก็ต้องเร่งในจังหน่อยเด้อเขาจะว่าอุ้ยเซฟก็เร่งแท้เหรอเร่งแน่อยู่ดิบุเร่งบ่ไรเลยครับจานนี้ก็หลายบาทอยู่เด้อครับพี่น้อง
เซตนี่แหละครับแพงที่สุดแล้วนี่ครับไม่กี่คำนี่600-700คนเด้อพี่น้องเลยครบแล้วบ่ให้เบิ้งครับพี่น้องนี่ครับเบิ้งโทโร่ก็สดๆนี่ครับแล้วก็เก็บภาพไว้ครับนี่ครับเราก็จะเก็บภาพไว้เป็นอัลบั้มของเราครับอัลบั้มของเราครับนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูเซฟห้อยครับหันมาฝั่งนี้เราก็จะมาเจอของแปลกครับเนี่ยครับเซฟเฮ้าครับผมเห็นงานครับลูกน้องคงเก็บของเมื่อแล้วครับไปหอกเบิ่งมันครับเซฟ2เซฟนะโอ้ยสุดยอดที่เห็นงานท่อนๆเลยเนาะเก็บของเมื่อครับเอากระสานเขาจะปิดคลิปแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่เขามาติดตามรับชมคลิปของเราครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมครับเซฟต้นก้นวางที่แดงกับเซฟนุ่นครับก้นยองเบาโอ้ยเก็บของเมื่อแล้วอย่างเซฟคนที่ไหนเมื่อนี้ก็ได้เวลาสมควรเลยครับเซฟเก็บของส่วนโอ้ไทยแล้วเจอกันครับผมพี่น้อง